สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีฟหัวล้านในทางพุทธศาสนามีความหมายเหมือนกับการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆซึ่งขัดแย้งกับหลักของไตรลักษณ์3ประการของสรรพสิ่ง 1. อนิจจังคือความไม่แน่นอนทุกอย่างในโลกนี้ผันแปรเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่มีอะไรอยู่คงที่การเปลี่ยนแปลงเกิดตลอดเวลาไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยก็ยังคงเป็นเช่นนั้นเสมอมาเรียกว่าเป็นหลักสัจธรรมไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงมันได้เมื่อมีเริ่มต้นก็มีสิ้นสุดและเริ่มต้นหมุนเวียนเป็นเช่นนี้ตลอดไป 2. ทุกขังความไม่แน่นอนความไม่เที่ยงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ตลอดเวลาหมายความว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงดูเสมือนหยุดนิ่งแต่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเป็นการปรับสมดุลแม้เคลื่อนที่แต่ก็ปรับสมดุลเช่นชีวิตคนเราต้องปรับสมดุลเช่นกันเวลาที่หิวก็ต้องกินเวลาง่วงก็ต้องนอนเวลาเหนื่อยก็ต้องพักและอื่นๆอีกมากมาย 3. อนัตตาไม่มีตัวตนและเป็นอิสระไม่มีอะไรมาควบคุมมันได้เช่นตัวเราเป็นการรวมตัวของธาตุทั้ง4และขันธ์5ดินน้ำลมไฟรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตั้งแต่เกิดเติบโตชราและตายไม่สามารถควบคุมสังขารนั้นได้ถ้าเข้าใจในหลักอนัตตาจะช่วยให้เราหลุดพ้นจากการยึดติดและดับทุกข์ได้ลักษณะของอนัตตามีดังนี้ 1. เป็นสภาพที่ว่างเปล่ามีตัวประกอบหลายอย่างจึงเป็นรูปร่างขึ้นมาเช่นคนเราประกอบด้วยขันธ์5รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ถ้าแยกแต่ละส่วนออกไปก็ไม่มีร่างกายนี้หมายความว่าคนเราก็ตาย 2. หาเจ้าของไม่ได้ไม่มีใครเป็นเจ้าของแท้จริงสงวนรักษาไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา 3. ไม่อยู่ในอำนาจไม่มีใครเป็นเจ้าของบังคับมันไม่ได้การที่คนเราหัวรั้นดันทุรังดื้อดึงยึดติดกับสิ่งใดย่อมก่อให้เกิดความทุกข์จาก 1. การยึดมั่นถือมั่นกับตัวตนความคิดความรู้สึกหรือสิ่งของต่างๆโดยไม่ยอมปล่อยวางเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเป็นการปฏิเสธความจริงที่ว่าทุกสิ่งในโลกล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอทำให้เกิดทุกข์เมื่อต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง 3. ไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมไม่นำหลักธรรมคำสั่งสอนเรื่องศีลสมาธิปัญญามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนจึงเป็นเหตุให้สร้างความทุกข์ให้แก่ตนเองและผู้อื่น 4. การติดอยู่ในกิเลสเช่นโลภโกรธหลงครอบงำจิตใจทำให้ดื้อรั้นดันทุรังในทางที่ผิดยกตัวอย่างดื้อรั้นที่จะเอาชนะผู้อื่นทั้งที่รู้ว่าทะเลาะกันแล้วก็นำความทุกข์มาสู่ตนดื้อรั้นยึดติดในความสัมพันธ์ทำให้ไม่มีความสุขสุดท้ายก็ต้องจากกันดื้อรั้นทำตามกิเลสของตนแม้จะรู้ว่าไม่ถูกต้องดังเรื่องที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้2 ครอบครัวเป็นเพื่อนบ้านที่รั้วติดกันแต่ก็เป็นดังขมิ้นกับปูนไม่ถูกกันมีเรื่องทะเลาะกันอยู่ประจำเป็นเพียงตัวแม่ของบ้านหนึ่งที่มีลูกชาย5 คนลูกสาว3 คนรวมแล้วบ้านหลังนี้อยู่กันหมด10 คนเป็นครอบครัวที่ใหญ่ทีเดียวคนที่เป็นตัวปัญหาทั้งหลายก็มาจากแม่ของบ้านนี้ที่เป็นคนจู้จี้จุกจิกชอบหาเรื่องผู้คนทะเลาะกับคนรอบบ้านจนเพื่อนบ้านนั้นเอื่อมระอามากแต่ลูกๆและสามีเป็นคนดีเฉยๆเรียบๆไม่มีอะไรส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกับบ้านหลังนี้เป็นบ้านแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกชาย1ลูกสาว2ลูกชายและลูกสาวคนกลางแต่งงานแยกบ้านออกไปอยู่ที่อื่นจึงเหลือลูกสาวคนเล็กอยู่กับแม่เลี้ยงเดี่ยวเท่านั้นซึ่งไม่สนใจใครเพราะเหนื่อยกับการทำมาหากินเลี้ยงดูลูกเธอไม่ยอมพูดคุยกับแม่ลูกดกบ้านหลังนี้ยิ่งทำให้บ้านหลังนี้ชอบหาเรื่องด่ากระทบกระเทียบประชดประชันต่างๆนานามีแต่ลูกสาวคนเล็กบางครั้งทนไม่ได้ก็ทะเลาะเถียงกันเพราะลูกสาวเป็นคนใจร้อนปากจัดเถียงคำไม่ตกฟากไม่ยอมแพ้ใครแต่ก็ไม่ได้รุกรานใครก่อนและก็มีเหตุให้ลูกสาวแม่ลูกดกเรียนโรงเรียนเดียวกันกับแม่เลี้ยงเดี่ยว
แถมอยู่ห้องเดียวกันอีกแต่ต่างก็ไม่สูงสิงกันเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมห้องเท่านั้นเรื่องเกิดที่ลูกชายของแม่ลูกเดี่ยวเกิดมารักชอบลูกสาวแม่เลี้ยงเดี่ยวซึ่งเป็นเพื่อนกับน้องสาวของเขาแต่มีวัยที่แตกต่างกันมากเพราะตัวเขาทำงานหาเงินได้แล้วแต่เพื่อนของน้องสาวยังเป็นเด็กนักเรียนม.3 เท่านั้นเขาจะเป่าขลุ่ยร้องเพลงรักทุกวันในเวลา2 ทุ่มบอกเป็นในว่ารักสาวข้างบ้านมากแต่สาวก็ไม่สนใจจนเขาบอกให้น้องสาวมาพูดเธอก็ตอบไปว่าเธอต้องการเรียนมหาวิทยาลัยและวัยแตกต่างกันมากอีกทั้งบ้านทั้งสองก็ไม่ถูกกันไม่อยากมีเรื่องทะเลาะกันตลอดชีวิตเธอตอบปฏิเสธไปเลยว่าให้ไปหาคนอื่นที่เหมาะสมกับเขาเถอะแต่เขาก็ตอบผ่านน้องสาวมาว่าจะรอจนกว่าจะเรียนจบรอจนกว่าสาวจะใจอ่อนยอมแต่งงานกับเขาตราบใดที่สาวยังไม่แต่งงานเขาก็จะคอยเธอต่อเธอก็ตอบไปเลยว่าไม่ต้องคอยถ้าอย่างนั้นต้องรอจนแก่ตายกันไปข้างหนึ่งเลยอย่าเสียเวลาสาวเธอเป็นคนชัดเจนไม่รอใครไม่ให้ใครมาเสียเวลากับเธอชอบไม่ชอบเธอบอกไปตรงๆเลยแต่ชายคนนี้ก็ยังคงดื้อรั้นดันทุรังจะคอยและเขาก็ทำตามนั้นจริงๆจนบัดนี้เขาอายุ80 ปีแล้วก็ยังคงไปคุยเพลงเดิมเวลาเดิมในขณะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วน้องสาวน้องชายของเขาเองแต่งงานแยกครอบครัวไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วพ่อแม่เขาก็ตายหมดแล้วเวลานี้เหลือเพียงตัวเขาคนเดียวที่อยู่บ้านคนเดียวส่วนสาวข้างบ้านก็ไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดพออายุมากก็กลับมาอยู่บ้านแต่เธอก็ไม่ได้แต่งงานเพราะมัวแต่ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองเธอไม่ได้มองใครทั้งที่มีผู้ชายมาขอเธอแต่งงานมากมายหลายคนแต่เรื่องของความรักไม่ใช่เนื้อคู่กันก็ไม่ถูกใจไม่สามารถที่จะตกลงกันได้แต่เธอก็ไม่ได้รอใครเพราะเรื่องของความรักมันถ้าไม่ใช่คู่แท้กันก็ไม่สามารถแต่งงานกันได้แต่การที่คนเรามีคู่แต่งงานกันมันก็มีแบบ2 อย่างก็คือแบบคู่ผ่านก็คือแต่งอยู่ไม่นานก็เลิกหรือคู่แท้แต่งแล้วอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยที่สร้างกันมาตั้งแต่อดีตชาติทำบุญร่วมกันมาผลจึงตามมาถึงปัจจุบันนี้การยึดติดในเป้าหมายเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมและพลิกแพลงตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป้าหมายจึงจะประสบความสำเร็จได้อย่างเช่นชายคนนี้รักผิดคนทั้งที่คนนั้นไม่มีใจให้ควรเปิดใจกับหญิงอื่นแต่เขายังคงหัวรั้นสุดท้ายก็ว่างเปล่าคุณเคยมีประสบการณ์เช่นนี้บ้างไหมคะสวัสดีค่ะ